วัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดแชมพูนะครับผมซันซิลนะครับผมเป็นขวด3.2 มิลลิลิตรนะครับผมเป็นขวดไซส์กลางนะครับจะนำตัวขวดนี้มาทำของใช้กันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกกับขวดยาสระผมซันซิลครับ